สวัสดีครับพบกับลันล้าชาแนลและนี่คือช่วงติ่ง Lazada รีวิววันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะ eLoop Power Bank 50,000มิลลิแอมป์ นะครับคือพอดีว่าผมอยากได้ Power Bank ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้สำรองไฟตอนไฟดับเพราะว่าช่วงนี้สภาวะไฟแถวบ้านมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ก็เลยเข้ามาดูใน Lazada นะครับแล้วก็เจอตัวนี้มันขึ้นโชว์เป็นตัวแรกเลยในช่วงของ Flash Sale นะครับแฟลชเซล188วันนี้ขาย180นะครับเขาก็ระบุว่าเป็น power bank 50,000มิลลิแอมซึ่งในใจผมก็ตังหิดอยู่แล้วแหละว่ามันคงไม่ใช่หรอกนะเพราะว่า50,000มิลลิแอมอะไรจะมาราคาน่ารักขนาดนี้นะครับแต่ก็ลองเสี่ยงมาดูเพราะว่าลงไปดูรีวิวแล้วโอ้ทำเซลล์เพจมาได้สวยทีเดียวแล้วก็รีวิวค่อนข้างดีนะครับแต่พอฉุกคิดไปคิดมาบางรีวิวเนี่ยมันเหมือนมีการก๊อปปี้แปะมาหลายๆครั้งนะครับผมก็เลยย้อนกลับไปดูเรื่อยๆนะครับจนมาเจอรีวิวประมาณนี้บ้างนะครับอย่างนี้1 ดาวนี่อย่างนี้บ้างมันก็จะมีแบบเฮ้ยมันไม่ใช่eLoopมันไม่ใช่50,000มิลลิแอมมันอะไรเงี้ยนะก็จะมีอยู่หลายเม้นต์เหมือนกันนะครับผมก็เอาละสิชีวิตจะเป็นยังไงต่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับด้วยเงินแค่นี้กับสินค้าประมาณนี้นะก็มาวัดกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูชื่อร้านนะครับจะกันไปเลยนะก็จะได้รู้กันไปว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นของเช่นไรนะครับอันนี้ก็รีวิวในฐานะของผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสิทธิ์รีวิวของเราได้เต็มที่นี่คือร้านนะครับร้านนี้นะ XT Power Bank นะครับแล้วของมันก็อยู่ที่นี่แล้วยังไม่ได้แกะนะครับจะมาแกะพร้อมกันนะครับจะได้เห็นกันจะไปเลยว่ามันเป็นยังไงมาในรูปแบบกล่องแบบนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันไปเลยว่าไอ้ที่เขารีวิวว่าดีมันดีจริงไหมมันeLoopแท้ไหมอะไรไหมบางคนในเม้นต์นี่เขาก็บอกว่าไม่ใช่eLoopไม่ใช่เลยอ่ะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับแต่ดูรูปทรงแล้วผมชอบไงมันสวยก็เลยลองสั่งมาดูนะครับลองดูนี่คือกล่องนะครับก็ไม่มีตรงไหนเขียนว่าeLoopใช่ไหมมีแต่ power bank ไม่มีเนาะโอเคนะครับไม่มีตรงไหนเขียนนะโอเคนี่คือกล่องนะครับให้ดูทั่วๆเพราะจากที่ผมเคยสัมผัสของ eLoop มาเยอะเขาก็จะมีรูปแบบนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ให้เราเขาเรียกอะไรมีโค้ดให้เราสามารถเอาไอโค้ดตัวนี้ไปเช็คในเว็บได้ว่ามันเป็นของจริงของปลอมแต่ว่าอันนี้ดูจากกล่องแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วแหละนะครับอันหนึ่งไม่ใช่eLoopแล้วโอเคตามที่เขาเม้นไว้แต่ก็ไม่เป็นไร188 บาทได้ power bank สักพูดจริง 5,000 มิลลิแอมก็คุ้มแหละผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องราวอะไรขนาดนั้นแกะของออกมาก็ความหนาก็พอสมควรนะครับเฮ้ยมีความร้อนมันร้อนนะอาจจะร้อนจากการขนส่งปึ๊บมีสายให้เส้นหนึ่งไมโคร USB นะครับลอกออกเลยก็สวยงามดีนะครับมีไฟ LED ให้ด้วยโอเคเปิดมามีไฟอันนี้ผมมีของ ASUS เป็น 9,700 มิลลิแอมอยู่1 อันนะครับปกติก็เอาไว้อย่างนี้แหละเอาไว้ทำไฟฉายไม่ได้ใช้ชาร์จแบตเบิดอะไรหรอกโอเคชัดขึ้นไหมเนี่ยพอได้มั้งไฟฉายหาปุ่มเปิดไฟฉายเปิดตรงไหนผมเจอปุ่มเปิดไฟฉายแล้ว
นะปุ่มด้านข้างนี่มันจะมี2ปุ่มนะครับปุ่มเปิดเครื่องอันนี้ข้างๆอันล่างนี่แล้วก็ปุ่มบนจะเป็นปุ่มเปิดไฟฉายนะครับกด2ทีก็โอเคสว่างดีใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขอลองกับอะไรที่ไม่ใช่มือถือแล้วกัน ลองกันนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงเห็นไหมไฟ USB ผมมีเยอะเลยผมชอบ ผมชอบไฟ USB ไม่รู้ทำไมโอเคนะครับก็สว่างดีนะครับแล้วผมก็มีมือถือ Aston นะครับตัวนี้ปึ๊บเสียบเข้าไปโอเคสถานะชาร์จไฟ 37% นะครับตอนนี้ 37% เดี๋ยวผมลองชาร์จแบตตัวนี้ก่อนว่าชาร์จให้มันเต็มแล้วลองดูซิว่ามันจะสามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ของผมได้ประมาณกี่ครั้งโอเคผมจะชาร์จกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือของเจ้า Aston เนี่ยนะครับมันจ่ายไฟ5 โวลต์1 แอมป์นะครับเดี๋ยวลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะเต็มแล้วก็สามารถชาร์จได้กี่ครั้งเดี๋ยวผมจะลองเทสกับเจ้ามือถือ Aston นี่ก็คือแบต30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับตัวนี้แบตมัน 1850 นะครับแล้วก็มันจะเป็นมือถือที่ไวต่อเขาเรียกอะไรไออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ไม่ใช่อะแดปเตอร์ของมันเองก็คือถ้าสมมุติว่ามันค่าไฟมันไม่ได้เนี่ยมันจะแจ้งเตือนว่าให้ใช้อุปกรณ์จ่ายไฟของตัวมันอย่าใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันมีแจ้งเตือนไหมนะครับแล้วก็มีของผมมี Alcatel อีกตัวซึ่งมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะสถานะการชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับไฟกระพริบนะครับเมื่อวานผมก็ชาร์จเจ้า power bank นี่เต็มมาแล้วนะครับรอบหนึ่งแล้วก็ตอนกลางคืนใช้ไปนิดหน่อยนะครับใช้เปิดไฟนะตอนนี้สถานะมันก็ยัง 100% อยู่นะครับตอนนี้ผมก็จะใช้ในการชาร์จมือถือ 1,800 มิลลิแอมที่เหลือแบตอยู่ 26% แล้วเรามาดูซิว่าพอชาร์จแบตมือถือตัวนี้เต็มแล้วเนี่ยมันจะเหลือแบตสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมไม่คาดหวังอย่างที่บอกคือได้สัก 2,000 มิลลิแอมเนี่ยก็คุ้มแล้วแหละนะครับสำหรับ power bank ตัวนี้นะตัวละ200เนี่ยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหลือพลังงานเท่าไหร่ตอนนี้เที่ยง11 นาทีนะครับก็ชาร์จแบตขึ้นมาได้ 86% แล้วก็แบตของ power bank ก็เหลือ 75% ก็ถือว่าธรรมดานะปกติไม่ได้แย่อะไรแต่เดี๋ยวลองใช้อีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปผลกันอีกทีว่ามันสมคำล่ำลือหรือเปล่านะโอเคครับก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับกว่าจะชาร์จแบตจาก 28% มาเต็ม 100% พอเต็ม 100 ปุ๊บมันก็ตัดเองเลยจะสังเกตว่า power bank ไม่ได้ทำงานแล้วก็คือตัดไฟออกไปแล้วนะครับแบตก็เต็มแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้น่าประทับใจนะครับปกติแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ในการให้แสงสว่างพวกใช้ไฟตอนกลางคืนอีกนะครับผมมีไอไฟที่ให้ดูเมื่อวานไฟแท่งๆเดี๋ยวจะลองใช้ดูว่าไอแบตที่เหลือตรงนี้มันจะใช้ได้กี่คืนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันเดี๋ยวผมจะลองใช้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยมาสรุปกันว่ามันโอเคไหมดีไหมอะไรไหมนะครับโอเคครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานเจ้า power bank ตัวนี้มาประมาณอาทิตย์กว่านะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่ามั่นใจได้ว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อ eLoop นะครับจากการใช้งานก็ชาร์จตัวนี้ไป2 ครั้งนะครับก็คือครั้งแรกแบตมันอยู่ที่ 28% ครั้งที่2มันอยู่ที่ 20% ผมตีให้กลมๆแล้วกันครั้งละ 1,500 นะครับ2 ครั้งก็คือ 3,000 มิลลิแอมแล้วก็วันก่อนผมเอาตัวนี้ไปถ่ายงานนะครับไปถ่ายเดินตลาดนัดก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตัวนี้จะใช้แบตประมาณ900 มิลลิแอมนะครับ2 ชั่วโมงก็ 1,800 มิลลิแอมนะครับ3,000 ก็ 4,800 แล้วนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะใช้เจ้า power bank ตัวนี้เปิดไฟอันนี้3 ดวงเป็นเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็ดวงละ3 วัตต์นะครับแล้วตอนนี้สถานะของแบตมันก็ยังคงอยู่ที่ 75% อยู่นะครับจากผลการทดลองนะครับที่ว่าการจ่ายไฟในระดับนี้ได้นะครับแล้วยังมีแบตเหลือซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันยังเหลือเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าน่าจะยังเหลืออีกเยอะแหละนะครับมันเป็นแบตสำรองที่น่าพึงพอใจพอสมควร
นะครับในระดับราคานี้นะในระดับราคา190อะนะครับคุณไม่สามารถหาแบตที่มันจ่ายไฟได้ยาวนานขนาดนี้ได้จากยี่ห้อทั่วไปนะครับก็ถ้าตีให้เป็นดาวนะครับผมให้4ดาวนะให้4ดาวนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะใช้ได้นานขนาดไหนหรืออายุของแบตมันจะอยู่ได้ขนาดไหนแต่ผมไม่แนะนำในที่นี้คือผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description เพื่อให้คุณเข้าไปสั่งซื้อนะครับเพราะว่า 1. การทำตลาดด้วยการอ้างชื่อสินค้าของคนอื่นแล้วก็การให้สรรพคุณเกินจริงเช่นแบต 50,000 มิลลิแอมอะไรเงี้ยมันไม่สมควรที่จะกระทำถ้าคุณตั้งชื่อpower bank ของคุณไปคุณบอกมิลลิแอมเอาอย่างเงี้ยบอกสัก10,000เนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับแต่ทำอย่างเงี้ยมันสร้างความรู้สึกไม่ดีเงี้ยพอผู้ใช้เอาไปใช้ใช่ไหมเขาก็มีฟีดแบ็กกลับมาเงี้ยแล้วก็คุณก็ไปแก้ฟีดแบ็กนั้นด้วยการเอาไปหาหน้าม้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันของมันดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือมันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวเนี้ยดีนะครับถ้าคุณจะซื้อมาใช้แบบขำๆใช้แบบโอเคแก้ขัดแก้อะไรเงี้ยมันดีนะครับแต่ว่าเรื่องการตั้งชื่อสินค้ากับการแบบคอมเมนต์แบบนี้คอมเมนต์แบบอวยโคตรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สมควรที่จะทำนะครับมันสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับผู้ใช้นะครับบางอันเนี่ยก๊อปแปะมานะครับถ้าคุณตั้งชื่อสินค้าของคุณแบบเฮ้ยโอเคนะครับแบตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่านะครับมันโอเคกว่ามันดีกว่านะครับเยอะเลยนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแบตตัวนี้ใครอยากได้คุณก็ลองเอาชื่อไปเสิร์ชดูแล้วกันนะครับมันไม่ยากหรอกเพราะว่ามันติดอันดับต้นๆของสินค้าขายดีอยู่แล้วนะครับคุณก็ลองดูนะครับถ้าอยากลองนะแต่ผมจะไม่แนะนำ ประมาณนั้นนะครับก็ในรีวิวในฐานะผู้ซื้อนะก็คือประมาณนั้นแหละผมหวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาดิสเครดิตอะไรร้านค้าเพียงแต่ว่าอยากจะเตือนว่าให้คุณปรับปรุงตรงนี้หน่อยเปลี่ยนชื่อสินค้าหน่อยเปลี่ยนคุณสมบัติหน่อยนะครับซึ่งของมันดีอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ต้องทำอย่างนี้ผมก็ว่ามันก็น่าจะขายได้แหละนะครับโอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ